ต้นฉำช้าไม่ได้โดดเด่นด้วยความสูงแต่มันโดดเด่นเพราะเงาที่โอบกอดทุกชีวิตจงเป็นเหมือนต้นฉำช้าอยู่อย่างมั่นคงและมอบร่มเงาแห่งความเมตตาให้กับทุกชีวิตมีวันที่ดีนะคะจรัสพรค่ะ